ำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนรคุณคนไทยรักชาติและศาสนาเทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญยังยิ้มเสมอและศาสนาเทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ